คือมวนสุดกำลังเห็นเนาะพี่น้องจ้างามแห้งออกห่างกันเองครับผ จ้ะ ม นี่จึงออกสวัสดีจ้า สวัสดีครับผม สวัสดีFCทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสอนพี่น้อยอีสานมาหน้าจ้ามื้อนี้เฮากะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะมาพบกันในวันที่3 พฤษภาคม 2569จ้ากลับมาทางไม้ป่าบ้านสังหอมตำบลไหคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลจ้ะมาสังหอมแล้วก็สิไปซอมเมืองน้องจองเนาะตะกล่องเนาะ แม่ครับ ไป ผม เลาะเบิ่งเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าป้าน้องจองกะบ่ได้เข้าโดนแล้วจ้ะไปเรียนน้ำกันจ้าว่าเฮาสิโสดสิมาอีหยังแหน่ไปกันเลยจ้า ครับผม ดอกแรงแหกไม้ของเฮาเป็นผึ่งแดงเนาะ แม่ครับผม แดงจ้าเห็นดอกแดงบุดดินจ้านี่ตะกอบจะฟ้องคนเสาอยู่2 คนอุ้ยบ่ได้จ้ะ เอาไปเลย จะฟ้องคนกินจ้ะข้าวอีกมีตัวหนึ่งดอกเฮ็ดจังเลยจึงถิ่นห่างคักเนาะ โอ้เฮ็ดยังสิออกเลยตอนนี้ จ้ะนี่ก็ดอกงามอยู่เนาะ ออกห่างกันเองครับผ จ้ะ ม เฮ้ยจึงออกห่างคักจ้ะเย็นห่างๆจ้ะดูตัดเลยขุดดินจ้ะ อีกดอกหนึงครับผมยังมีหน่อยคือมวนสุด ออกเร็ว หมวกขาว เห็นแล้วงูจ้า หมวกขาว กำลังเห็นเนาะพี่น้องจ้าตีตูมจ้าทำนี่จะดีใจเด้อจ้ะนี่เนี่ยคนน่ะโอ้ยความสวยความงามของคนเนาะบ่มีแมงกินจ้าดอกจ้ะงามไหมจะแต่งงามไหม สภาพครับผม ค่ะขอบกันเก็บเลยสิ่งที่รอคอยมาสู่มือหน้าตะกล่องเนาะ ครับผมฟังเสมอครับผม เป็นน้ำได้แบบนี้เด้อเริ่มลายของเขาจ้าเขายังตะกะ เข้าห้องหยอดครับผม งามแห้งนี่ดอกเนาะยังเหลืองเนาะ ดังเลย น่ะงามแห้งขึ้นผมขาลายจ้าหรือว่าเฮ็ดผงใบเลยจ้า แล้วครับผม 2 ดอกจ้ากำลังว่าสิพากันหากับทางเหมือนเนาะ ครับผม ทางเลยจ้ะมันจะกองไปเลยเป็นขาลายให้ขาลายคือกันเลยนี่โอ้ยเนาะที่จะขับรถผ่านไปได้เบิ่งเพิ่นป้า ได้เลยครับผม ติดแกงเนาะได้อยู่จ้ะเพิ่นน่ะขากันยังงามอยู่ เพิ่งแดงทั้งแตกครับพี่น้องดอกหนึ่งครับผมจะเบิกยางครับผม ไหนชิมมันก่อนหวานบ่ชิมดูหวานเสือถลุกเนาะ ใช่ครับผม นี่ก็
แหลมมากให้มาตัดเพิ่นตรงเหี่ยวเนาะ จังฝาห้อง หาหงเนาะออกจากว่าสังหอมเลยได้อจ้ะมาเลาะเดินทางน้องจองมาเดินหน้าดนนะปลาน้องจองเรียกว่าแห้งก็สังหอมเนาะ เนี่ยครับผมแดดแห้งทางนั้นจองอยู่แดดแห้งกับทางหอม ไปยามไป อีกเครือหนึ่งครับผมมีรอยสักตรงไหน ผลไม้ป่าที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวตั้งต้นกระเปรี้ยวบ่มีหวานนะถ้าพื้นเป็นยังไงเห็นบ่ดูโอ้ยจิ๋วหนอนมันไม่กินไป ข้างในมีอะไรบ้าง แต่เลือดทางเห็นดู บ่ บรรยากาศจ้า ให้นี่แห้งอย่าไปตองดังควักๆเลยครับพี่น้อง ทางห้างมันเหมือนกัน ต้องหอมซุ่มกว่านี้ครับผมซุ่มแห้งเลยเฮ็ดทางออกว่าท่านขาดกันใดครับผม ให้ละหัวเห็นสั่นนะถ้าถึงบ่เห็นเห็นเส้นสูงเพิ่นก็มีทุกร้านนะเป็นเส้นพันเอาไปซื้อทั้งไปซื้อเบิ่งหน่อย ต้นไงเติบ ดูดิก็ดีนักลงที่การจะตัดดูแท้เลยเนี่ยก็เดือนจะออกเนี่ย ใช่ละ ล้างเสียค่ะมีบ่ดูดูเป็นตัวต้นนี้วันโอ้ยเดี๋ยวสิค่ะอีกบ่เนาะมีอีกบ่ นี่เป็นน้ำสันสุก บ้านสุกเนาะไปรอเฮ็ดนี่มันอ่อนเลยแต่ก็ขาคือห่องตึงแห้งเด้ มันจะตก พี่เงียบมาก อยู่ตั้งแต่ใส่ฟอน อันนี้แก้ เฮ้ยตัวนี้บอแกได้ไหมหน่อยต้องว่าบอแกตั้งแต่ มาตั้งแต่ว่าแกได้อยู่ขาวตัว ไหนบอแล้วกัน ไปสูบ มาเลยมาเสียเที่ยวครับผมกินได้เห็ดอะไรกินได้เอาเลย หมดเอาแต่เฮ็ดเบื่อ น้องจองนี่ก็ฝนตกบัทัวครับผม ติดเสือดีเขาเลย ต้องมองกระแหงหน้าไม่หน่อยนะน้องจองเนาะ สิล้างทั้งที่ซุ่มๆเลยเนาะ แม่นครับผมตัวนั้นก็ซุ่มอีกครับผมเพราะว่าบางซุ่มก็ฝนจะตก หาสิหอดเพิ่นบ่บดเฮ็ดค้อนจ้ะ
ค้อนขาวเพราะมันข้าวพุ่นได้ว่าแต่ก็ เบิ่งมาได้บ่ เอายาวไปเบิ่งเนาะ นี่เลยตัวเครื่องผิดดิลองใจหน่อยเพิ่นถึงไปหน่อย เฮ้ย ทางผิดข้างไหน นี่อยู่บ่ นี่ดิแม่ เอาได้ผลกอได้ บ่ได้แต่ว่า งาม ว่าสิเอาใดบ่ไปนะคะ โอ้ยแห่งแดดไหนเนาะ ตัวนี้เพิ่นปลาคนปิดไว้ครับ อุ้ยขันมาแต่เมื่อก่อนเนาะ นั่นแหละผม คือสีอ่อนงามขนาดจ้ะแกงกระแสบคือกันหอมคือกันจ้ะอ๋อเฮ็ดบดกับพี่น้องถึงบ่หลาย ก็หลาย คนก็สิตกเลยเริ่มมีขึ้นมาแล้วครับผม ได้ก็เอาละมันนี่ ข้างในมีปะอ๋อผมมีเนาะ บ่มีเนาะบ่คือดอกก่อนเนาะ ฝนมานะครับพี่น้อง ต้นดินแล้วบ่น่าสิเอาเฮ็ดค้อนขาวใส่ก่อนเด้อในตาข้างใต้ก็สิมีเป็นบักยางบ่หลายหน่วยเนาะ แม่ครับผม อุ้ยฝนมาแล้วจ้าแต่มาปลาน้องจองก็ได้เหลืองเลยตัวนี้ทำเลยเอาจ่องมาอยู่เด้อจ่องอยู่ในกระเป๋าเฮ็ด เด็ก เพิ่ง สั่งหอมเด็กสั่งอยู่นะครับผม แม่นจะเฮ็ดดอกเนาะเฮ็ดใบสะหอมจ้ะเอ้าไอ้หาหยาสิโห นี่สิจังไดวันนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ยังหาอย่างนี่ก็คิดว่าสิหาอย่างกันเฮ็ดเพิ่นสิถึงส่วงหรือจังไดหรือว่าน้ำแค่ถึงเวลาเพิ่นสิเอาออก โอ้ยฝนมาแล้วเมื่อกี้ล่ะ มาปลาน้องจองว่าแต่คนแห่งร้ายมาหอยฝนตกห่ำจ้ะ ให้เกิดเรื่องพี่น้อง สิตกไปแล้วทางปลาสะหอมเห็นเนาะ แม่นผมมีเสียงว่าจะทำ ปลาหอมอึกๆค่ะเฮ็ดละงกอุตส่าห์ถนอมมาตั้งแต่ปลาสะงอ เด็กให้ละงกกันได้ประมาณ4จูบครับผม นี่แหละจ้ะผลงานมื้อนี้เนาะ แม่นครับผม ฝนตกลงมาแล้วจ้ะเบิ่งเห็นแล้วบ่ผลงานแต่ก็นี่ผลงานพาเขาปลาให้เฮ็ดมื้อนี้อยู่หน่อยก็สิสรุปเลยเนาะ แม่นครับผมพอตอน ได้ นี้ฝ เฮ็ น ด ต ละ ก โง แล้ว ก4ตูมจ้ะเป็นเฮ็ดชนิดใหม่อีก แล้วก็เฮ็ดบดดินได้ประมาณ10-20ดอกนี่ล่ะจ้ะเฮ็ดผงแดงขลายได้4ดอกจ้ะทางใต้ก็สิเป็นเฮ็ดค้อนขาวกับเฮ็ดบดน้ำแนวบ่หลายแล้วก็เฮ็ดผึ่งเขาหัวหยองเฮาก็ได้ประมาณ5ดอกเด้อจ้ะทางใต้ก็สิเป็นหมึกยางประมาณ10กว่าหน่วยนี่ล่ะจ้ะเบิ่งแน่ออกจากป่าสังหอมมาป่าน้องจองมาหัวช่วงเพิ่นว่าป่าน้องจองแห้งหลายเป็นจังไดเนาะฝนห่ำเลยจ้ะ เฮ็ดเริ่มหายากเริ่มห่างเริ่มไหวแล้วจ้ะแต่ว่าในป่าสังหอมนั่นก็เป็นตะมีซีดหลุมอยู่เนาะเป็นตะมีเฮ็ดออกมาอยู่จ้ะ แต่ว่าขนาดที่ใช้เวลาอีกเหนื่อยอยู่ครับผม เพราะว่าบ่ การบ่ได้เลยจ้ะว่าอีกจักมือเนาะ ว่าเขาบ่เห็นดอกหน่อยเพิ่นเลยนะไม่หน่อยเนาะ แต่ฐานหลุนต้องการไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าเฮ็ดบดดินเก็บแบบมีแต่ดอก ตามที่เฮาเก็บเลยเฮาเปิดเบิ่งน้ำไต่ตอนไต่หยังก็บ่มีปกติถ้ามันเพิ่นออกใหม่นี่อู้ดอกหน่อยเพิ่นสิหลายเนาะ แม่ครับผม ผลห้ำเลยผลงานมันนี่กับหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้าเขาปลาเขาสำรวจปลาให้แม่เอฟซีเบิ่งว่าแต่ละปลานี่สิมีเฮ็ดหยังออกแน่แต่ละมื้อเฮาสิโศกสิมานเฮ็ดหยังแน่จ้ะ แม่นครับผมถ้าเขาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง แม่นจ้ะแต่ถ้าเพิ่นออกเพิ่นก็สิเฒ่าถิ่นแน่นอน แม่นครับผม เนาะถ้าเฮามาแล้วเพิ่นบ่ออกก็
บ่เป็นหยังหัว แม่น เพิ่นก็ เขาก็จะได้เปลี่ยนไม้ครับพี่น้อง จ้ะจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนั่นเองจ้าหนูหน่อยก็ขอบคุณจ้าขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่าหนูหน่อยสิพาไปหาอยู่หากินในรูปแบบใดสิไปที่กัดใดสิโคสิมานี่หยังแน่จ้าสำหรับมื้อนี้จ้ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สวัสดีครับผมกลับบ้านครับพี่น้องตอนนี้ฝนตกแห้งแล้วครับ ก ผ ลับ ม บ้านกันจ้า ขอกันไหมในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ